ทุกคนท้องฟ้าสวยไหมสวยมากเลยอ่ะอยากให้ทุกคนได้เห็นของจริงของจริงนี่สีอย่างแจ่มเลยอันนี้ถ่ายออกมาแล้วสีมันไม่ค่อยชัดสีมันไม่ค่อยแจ่มไม่ค่อยเข้มว้าวสวยจังเลยทุกคนว่าสวยไหมอ่ะถ้าใส่เพลงประกอบไปด้วยก็คงจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคงจะไม่โรแมนติกหรอกเขาเรียกว่าคงจะแบบเข้าถึงอารมณ์ดูท้องฟ้าคืนนี้สีสวยมากมีนกบินนะแต่นกตัวเล็กเกินไปต่อให้บินผ่านกล้องก็คงมองไม่เห็นแค่นี้แหละแค่อยากให้ทุกคนได้เห็นเดี๋ยวถ้าวันไหนท้องฟ้าสวยๆแล้วก็จะลงที่นี่ช่วงนี้นี่ท้องฟ้าสวยบ่อยมากเลยแต่ละวันก็จะไม่เหมือนกันอยู่แล้วทุกคนก็เข้าใจใช่ไหมล่ะยังไงลายมันก็ไม่เหมือนลายท้องฟ้ามันก็ไม่มีทางเหมือนกันได้อยู่แล้วแหละแตกต่างทุกวันเราก็จะได้เห็นท้องฟ้าที่แปลกตาไปทุกวันสวยแปลกๆสวยไม่ซ้ำกันซึ่งมันก็ดีมากเลยที่เราไม่ไปทำงานในตัวเมืองในกรุงเทพก็เพราะว่าเราชอบใช้ชีวิตแบบเงียบๆไม่วุ่นวายอยู่กับธรรมชาติเรื่อยๆแต่บางครั้งมันก็เรื่อยๆเกินไปแต่ว่ามันก็จะดีตรงนี้แหละทุกวันเราก็จะได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ลงเห็นท้องฟ้าสวยๆได้เห็นภูเขาได้เห็นต้นไม้มีผักมีไก่มีแมวมีหมูให้เราเลี้ยงให้เราดูมันแล้วแต่คนชอบอะบางคนเขาก็อาจจะไม่ชอบชีวิตแบบนี้แต่ว่าเราเป็นคนชอบชีวิตที่มันไม่วุ่นวายอะไรอย่างนี้เราก็เลยชอบทุกอย่างมันก็มีข้อดีข้อเสียเลยเนาะชึ๊บชึ๊บถ้าอยากหาความก้าวหน้าก็เข้าในตัวเมืองเข้าไปในเมืองในกรุงเทพจะได้ตังค์เยอะสะสมเงินสะสมตังค์สร้างอนาคตพูดไปเรื่อยทุกคนไปแล้วนะเดี๋ยวเราต้องไปเก็บไก่นอนแล้วลูกไก่ตัวเล็กๆต้องไปเก็บนอนก่อนบ๊ายบาย